တိုက်ပွဲတွေမှာကြာဆုံးသောအော်သူရေကောင်းလို့ရေအာသာဒီတွေနေတဲ့တိုင်းကြီးရေရေတောက်တို့ပြည်သူတွေก็เป็นอีกครั้งหนึ่งนะครับที่เราฟังเพลงกบามาเจบูหรือว่าเราจะไม่มีวันให้อภัยตราบชั่วฟ้าดินสลายเนื้อหาของเพลงเนี่ยนี่คือเด็ก3คนต่อไปนี้ที่จะให้สัมภาษณ์เนี่ยนะครับเป็นคนพร้อมใจกันร้องเพลงร้องด้วยอารมณ์ความรู้สึกจะสังเกตสีหน้าจะเห็นว่าน้องไอติมนะครับซึ่งเป็นผู้หญิงเนี่ยใส่อารมณ์มากแล้วก็ร้องเพลงได้อย่างประเภทว่าถอดใจร้องนะครับเพราะฉะนั้นเนื้อหาต่างๆของเพลงนี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งในความรู้สึกของน้องๆเยาวชนชาวเมียนมาที่เรามีโอกาสให้สัมภาษณ์ครับไปติดตามรายละเอียดจากดรเอกครับจากเหตุการณ์การรัฐประหารในเมียนมานะครับเราก็ได้เห็นการเคลื่อนไหวมากมายในประเทศเมียนมานะครับผู้คนต่างออกมาเรียกร้องประชาธิปไตยกันนะครับในขณะเดียวกันครับในประเทศของเราเองเราก็มีชาวเมียนมาที่อาศัยอยู่ในประเทศไทยนะครับโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่ที่เข้ามาทำธุรกิจในเมืองไทยเนี่ยนะครับวันนี้ผมจึงนะครับเชิญ3ท่านนะฮะซึ่งเขาเรียกตัวเองว่าเป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่อยู่ในกลุ่มของMyanmar community in Thailand นะครับ so what really happened you think what is the true reason behind this coup d'etat I think it is because according to our age we have too many desire to make our country to be more improve because as everybody know right our country is just an improving country and then we don't have too many jobs opportunity as a younger people and then even in the education we are later than everybody that's why we want to be higher but in this time right we love our leader Aung San Suu Kyi and then we win our leader party win the election in the 2020 and then we were very happy we have too many hope for this and then in February when we destroy our hopes and everything destroyed because our leader detained by the military that's why we are very sad and then hopeless and angry also and then we want something movement to get our government what we want back that's why this became like this I think so okay ผมมองว่าเมื่อ 2008 ที่เขาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ฉบับนี้ขึ้นมาเขาอยากจะปกป้องเซฟตัวเองนายพลตันทรีที่เป็นคนเก่าเขาจะร่างรัฐธรรมนูญใหม่เพื่อที่จะไม่สามารถที่จะทำคดีเกี่ยวกับสิ่งที่เขาทำไว้ในอดีตเขาก็เลยสร้างรัฐธรรมนูญใหม่ขึ้นมาแล้วก็ในรัฐธรรมนูญนั้นก็มีทหารส่วนหนึ่งประมาณ 25% เข้าไปแล้วเขาหวังว่าทางเหล่านี้กับที่เป็นพรรค USDP ของพรรคทหารสามารถที่จะเลือกตั้งชนะได้เกิน 25% เขาสามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้เลยเขาก็เลยไม่หวังว่า NLD จะชนะถล่มทลายแบบนี้ผมคิดว่านะคือเขาคิดตั้งแต่มีปัญหาหรือไม่มีปัญหาชนะหรือไม่ชนะอาจจะเป็นความคิดของเขาอาจจะมีแบบที่ว่ายึดอยู่แล้วอ่ะแต่ต้องรอจังหวะแค่นั้นเองใช่ครับThat's why people of I think generation and your generations, have come out a lot. Yes, a lot of I think we can say millions of If we see the picture around the country, I think like millions of people. I can say. Yes. As our generation, we say this is the end game. End game because we have to do until the end. Yes, we already decide like this. We will do until the end as much as we can. ตอนนี้เขามีออกมาแล้วใช่ไหมครับว่าห้ามชุมนุมกันเกิน5 คนคิดว่าคนจะทำตามไหมสามารถติดตามเขาได้เลยมีคนเต็มถนนเข้ามาเขาจะไม่ยอมกันอยู่แล้วแกนนำถูกจับไปแล้วเนี่ยเขาจะเลิกล้มความตั้งใจกันไหมฮะไม่ครับก็คือแกนนำตอนนี้ปัจจุบันเหมือนที่ทั่วโลกเขาเป็นครับแกนนำไม่ใช่คนเดียวครับทุกคนคือแกนนำครับทุกคนคือแกนนำอันนี้เป็นคำวลีนะเป็นแฟชั่นเลยนะที่นี่ก็เหมือนกันนะทุกคนคือแกนนำนะตอนนี้อ่ะมันออกหมดเลยครับคือคนพิการคนอะไรยังออกเลยอ่ะมันพวกเกษตรกรนะคนยากออกมาหมดเลยใช่มันต้องออกอยู่แล้วครับไม่มีใครรับได้แบบที่ว่าเป็นอย่างนี้ครับผมครับเราเคยมีบทเรียนมาก่อนแล้ว ถ้าครั้งนี้เราไม่ออกเราไม่ทำมันจะไม่มีครั้งต่อไปอีกแล้วครับก็คือถึงที่เขาพูดว่า end game ผมเสริมนิดนึงว่า
มันมีสโลแกนขึ้นมาอันหนึ่งyou mess with wrong generation You mess with the wrong generation นะฮะ ครับ คุณมาเล่นกับเยาวชนผิดรุ่นเสียแล้วนะฮะ I think you know right to detain the leader, even the president is not easy for the military also. I think so. That's why I think if they do right, they will go until the end also because they choose this way already. The military have to fail because no human resource for them anymore because our people in the country, every people don't go to the job anymore. Even civil government like the telecommunication office from the government, and then you see train driver don't go to the job anymore. If nobody work anymore, no human resource for them, even they have anything, we don't care. And that's why we strongly support the civil disobedience movement. We will do until nobody work for this military anymore. And then even from the outside country like Thailand people from Myanmar and then every country Myanmar people do funding for these people. We will support everything. Just don't go to job. We want our leader back, and then after our leader come back, we all will come back to job. We are doing this until the end. That's why I don't think they cannot survive if our mission win. Anyway. ถ้าถามจริงๆเลยฮะคิดว่าทาง CDM เนี่ยต้องการที่จะบรรลุวัตถุประสงค์อะไรครับ ก็คือ CDM ก็คือเป็นวิธีเดียวที่เราสามารถต่อต้านรัฐบาลครั้งนี้ โดยไม่มีความรุนแรงหรือว่าไม่มีเลือดไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้า CDM มันเวิร์กจริง รัฐบาลชุดนี้จะไม่สามารถที่จะทำอะไรได้เลย ครับ รัฐบาลนี้รัฐประหารนะค ครั รับ บ ตอนนี้สิ่งที่เรียกร้องของ CDM หลักๆ นี่คืออะไรบ้าง ก็คือให้ปล่อยตัวนางองซาน ครับ แล้วก็ตั้งรัฐบาลที่เป็นชอบธรรมด้วยกฎหมายที่เราเลือกตั้งไว้ ครับ ครับแล้ว ก็คือให้ยอมรับผล ใช่ครับผลชนะเลือกตั้ง แล้วก็ปล่อยตัวผู้นำ อย่างแม็กซ์เองเนี่ยครับน่าจะทำงานแล้วก็มีทำงานกับคนงานแล้วก็ชาวพม่าที่นี่ถูกไหมฮะครับเขามองกันยังไงครับ มันอยู่ข้าง BUSDB ก็มี NLD ก็มีไงมันจะมีสองฝั่งแบบที่ว่ารับได้คือรับไม่ได้ไง ครับ มันจะมีแบบคนในทำงานอยู่ในไทยมันก็มีหลายแบบที่ว่าเขา ครับ รับไม่รับ แต่ส่วนมากก็น้อย100%ก็คือมันมีประมาณ 10%ครับน้อยมาก ประมาณ 5 ปีกว่าหรือประมาณ 10 ปีที่องซานถูกปล่อยตัว แล้วมาเล่นการเมืองอีกครั้งหนึ่งทหารหรือว่า USBB พยายามเล่นเกมการเมืองที่ว่าองซานเป็นฝ่ายที่เป็นไม่สนับสนุนศาสนาพุทธเขาเป็นฝ่ายที่สนับสนุนพวกอิสลาม เขาสร้างเขาลือขึ้นมา แล้วก็พยายามใช้พวกพระวีรตูที่มันขึ้น ครับ ในไทม์ครับ ครับ เอาคำสอนต่างๆ ไปให้ ครับ ชาวพุทธที่มันรุนแรง ครับ เขาไปใส่หัวไว้ว่าองซันมันไม่ดี สนับสนุนแต่ไฟอิสลามอย่างเดียว ครับ มันก็เลยทำให้การแตกแยกทางศาสนาเกิดขึ้นในประเทศ ครับ เขาก็จะเชื่อฟังสิ่งเหล่านี้ ครับ แล้วก็จะเกลียดองซันมาก ครับ มันจะมีประมาณ 10%ของประเทศ ค ก็ รับ ดี ที่ชาวโลกมองก็คือว่าตอนเกิดเรื่องโรฮิงญาเนี่ยนะฮะที่จะต้องอพยพเป็นกลุ่มใหญ่เลยนะฮะจะส่งต่อที่ไหนดี แล้วองซานซูจีเนี่ยจัดการได้ไม่ดีเท่าไหร่นะมองว่ายังไงครับ มันเป็นการเมืองชัดๆเลย อืม ที่ทหารเอามาเล่นกัน แล้วการเมืองที่เขาเล่น อยากให้องซันเสียชื่อ เขาได้จุดประสงค์ของเขา แล้วองซันก็ยอมเสียชื่อแทน ที่จะแบบยอมปกป้องประเทศ ครับ อยู่ข้างทหารให้ในครั้งนี้ แล้วองซันก็เคยบอกว่าหลายครั้งมาว่า ครับ เขาก็เป็นแค่นักการเมืองคนหนึ่ง ครับ แต่เขาถึงยอมเสียสละ เพื่อชื่อเสียงทั้งหมดบนทั่วโลก เพื่อที่จะช่วยเหลือประเทศชาติกับทหาร ครับเพื่อไม่ ที่ เกิด ตอนนั้น ไม่ เจ กิด รจาไว้ ควขัด ที่ แย้ จะ ง มาทำงานร่วมกันครับแต่ประเด็นที่เกิดขึ้นตอนนี้มองได้ชัดแล้วว่า ทหารมันมีเจตนายังไงทำไมก็คนที่ไปมีการปะทะหรือว่ามีการกวาดล้างก็คือทหาร รัฐบาลจะไม่มีสิทธิ์สั่งทหารอยู่แล้ว ในรัฐธรรมนูญพม่ากระทรวงเป็นการปกครองต่างๆ พวกทหารตำรวจอยู่ภายใต้อำนาจของทหารเท่านั้น มันมีนายพลมีออนไลน์คนเดียว ที่สามารถจัดตั้งค่ายคำสั่งได้ ก็คือมองได้ชัดว่าปัญหาโรฮิงญาที่ทหารไปเผาบ้านถูกทำร้ายอะไรต่างๆ ใครเป็นคนลงมือทำและใครเป็นคนไปสีเชื้อแทนอย่างนี้ยครับ ครับเมียนมาเดินไปยังไงครับในอนาคตนี้ ถ้าเขายึดอยู่แบบนี้ไม่มีอนาคตแล้วครับ
รุ่นเราอ่ะ พูดตรงๆ ไม่มีอนาคตแล้ว ครับ ก็เลยเราสู้ให้แบบต้องถอยเขา ครับ ต้องถอย เราพูดตะกี้แอนเกมครับ ครับ ครับ เอ็นเกมเลยฮะ ใช่ ตอนนี้ แอนเกมเลยครับ นะครับครับ ถ้าเขาไม่ถอยเราก็ต้องสู้ให้ถอยครับ ครับ คิดว่าจะมีตัวแปรอะไรไหมครับนะฮะ the worst case scenario ที่จะทำให้ประชาชนไม่ชนะ การที่มหาอำนาจใหญ่ๆเข้าไปอยู่ข้างของการรัฐบาลครั้งนี้หรือว่าเป็นรัฐบาลทหารครับ มันจะเป็นตัวแปรสำคัญ แล้วก็ผมมองว่าประชาชนเองนะครับ ถ้าเรายังสามารถคีกันยังไงต้องชนะ แต่ทั่วโลกก็ถ้าทิ้งประชาชนพม่าไว้แค่เพียงคนเดียวหรือว่ากลุ่มเดียว ให้สู้กับคนที่มีอำนาจเต็มตัวในมือ คนที่มีอาวุธอยู่ในมือ มันก็จะไม่แฟร์ครับ มันก็จะอาจจะเป็นการวอสเซนเรียได้เกิดขึ้นได้ ถ้าทั่วโลกมันไม่มาช่วยกันในครั้งนี้ I think I can say this is the worst case already because we know the military will not change. And then even today morning, the military and the police trying to detain all the people, caught, put in the jail, this kind of thing they do already. But what the last hope for us is we have to fight and take that everything related with the government stop in our country. Even private company banking sector stop already because as we think the banking is the most important in the country also. Now this is the worst already. We cannot go to school. We cannot find the money for our living. We cannot study, and then people cannot go to job. People will not get salary. I think there is no more worst case. I think no more worst case. That's why this is the end game. We have to fight. Now, we don't even know what is our future. Yeah. ครับครั้งนี้คือ chapter ใหม่จริงๆนะครับที่เขาต้องต่อสู้ มันไม่มี worst case scenario มันไม่มีอะไรแย่ไปกว่านี้แล้วนะครับจากที่เราเห็นกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะครับคุณแม็กซ์นะฮะแล้วคุณชัยนะครับแล้วก็น้องไอติมนะครับขอบคุณครับ มีคำพูดที่น่าสะกิดใจนะครับ ครับ แล้วก็น่าสนใจมาก นั่นก็คือว่ามันไม่มีอะไรที่จะเลวร้ายมากกว่านี้อีกแล้ว ในความรู้สึกของเด็กเหล่านี้เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ชาวเมียนมาสู้ต่อไปเนี่ยถ้าหากคนที่อยู่ในค่ายประชาธิปไตยก็คงต้องให้แรงใจกัน ครับ ครับ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่ามีคนเมียนมาจำนวนมากอาศัยอยู่ในไทย ไม่ใช่แค่แรงงานอย่างเดียว ครับ มีทั้งคนที่เป็นนักธุรกิจ คนที่เป็นแม่บ้าน คนที่แต่งงานที่เขาจับตาการประท้วงที่เกิดขึ้นในเมียนมาอยู่ตอนนี้เนี่ยแม้ว่าเขาจะไปเข้าร่วมที่นั่นไม่ได้ ครับ เขาก็บอกว่าการมาออกสื่อเปิดเผยความรู้สึกของตัวเองเนี่ยก็เป็นการร่วมต่อสู้ด้วยอย่างหนึ่งเหมือนกัน ใช่ครับ เราก็ได้เห็นนะฮะคนเมียนมาที่อยู่ในไทยแล้วก็ทั่วโลกด้วย ออกมาร่วมกันต่อสู้นะฮะกับคนเมียนมาที่อยู่ในประเทศเมียนมาตอนนี้นะครับ ครับ คนไทยเองตอนนี้เราก็ต้องเรียกว่าเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิด แล้วก็ ครับ เป็นกำลังใจนะ ใช่ครับ ให้กับทุกฝ่ายหาทางออกให้ได้กันอย่างสันตินะครับและนี่แหละครับก็คือทั้งหมดของรายการมิติโลกในค่ำคืนนี้เราทั้ง3คนพร้อมทีมงานลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ I